สวัสดีวันพุธค่ะวันนี้ AI หนุ่มหล่อสาวสวยขอพาทุกท่านมาสัมผัสความสดชื่นของสีเขียวมรกตสีแห่งพระพุทธเทพแห่งการสื่อสารและพาณิชย์สีเขียวเป็นสีแห่งธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์และการเจริญเติบโตการสวมใส่สีเขียวในวันนี้เชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้การเจรจาค้าขายราบรื่นประสบความสำเร็จและนำมาซึ่งความสงบสุขร่มเย็นในจิตใจค่ะขอให้เป็นวันที่ราบรื่นและสดชื่นนะคะสวัสดีค่ะ